นิทานสุดป่วนของเจ้าชายเอาแต่ใจที่โดนเทวดาดัดนิสัยเสกหัวให้เป็นชายเท้าอวบอ้วนวิธีเดียวที่จะรอดตายคือต้องแก้คำสาป3 ข้อที่ขัดกับนิสัยตัวเองสุดๆงานนี้จากคนกินเนื้อต้องมาปลูกผักเขาจะกัดฟันทำภารกิจสุดหินนี้สำเร็จหรือไม่ไปฟังกันเลยครับณมหานครอันมั่งคั่งแสงเทียนส่องสว่างทั่วลานเสวยอันวิจิตรบนโต๊ะยาวที่ปูด้วยผ้าไหมทอทองคำเต็มไปด้วยอาหารเลิศรสแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือกองเนื้อสัตว์นานาชนิดทั้งหมูหันและเนื้อกวางอบเจ้าชายสิงขรชายหนุ่มรูปงามทว่ามีแววตาหยิ่งยโสกระชากน่องไก่เข้าปากอย่างตะกรุมตะกรามทันใดนั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นชามกระเบื้องบรรจุผักต้มสีเขียววางอยู่ริมโต๊ะใครสั่งให้เอาเศษหญ้าพวกนี้มาวางบนโต๊ะเสวยของข้าเอาไปทิ้งให้หมูกินเดี๋ยวนี้ข้าเกิดมาเพื่อกินเนื้อสัตว์เท่านั้นขณะที่เจ้าชายกำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารเสียงเอะอะก็ดังแว่วมาจากหน้าประตูวังมันคือเสียงร่ำไห้และขอความเมตตาจากชาวบ้านนับร้อยชีวิตที่พากันเดินทับฝ่าความแห้งแล้งมายังหน้าพระราชวังแผ่นดินที่แตกระแหงทำให้ชาวบ้านผอมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกพวกเขามากราบทูลขอเสบียงอาหารทว่าเมื่อเสียงร้องทุกข์เข้าหูเจ้าชายกลับขมวดคิ้วรำคาญใจโยนกระดูกทิ้งลงพื้นอย่างไม่ใยดีแล้วตวาดสั่งองครักษ์พวกชาวบ้านชั้นต่ำช่างไม่รู้จักกาลเทศะมาส่งเสียงโหยหวนขัดจังหวะมื้ออาหารของข้าไปไล่ตะเพิดพวกมันออกไปเดี๋ยวนี้ใครไม่ยอมถอยก็ใช้หอกกระทุ้งไล่ไปท่ามกลางความวุ่นวายไม่มีใครสังเกตเห็นชายชราในชุดผ้าขี้ริ้วขาดวิ่นร่างกายผอมโซลักลอบฝ่าทหารเข้ามาจนถึงลานเสวยชายชราคุกเข่าลง2 มือสั่นประนมขึ้นพลางวิงวอนเสียงแหบพร่าได้โปรดเถิดฝาบาทขอเศษเนื้อเพียงสักชิ้นให้ชายแก่ผู้หิวโหยได้ประทังชีวิตด้วยเถิดเมื่อเจ้าชายเห็นขอทานมอมแมมโทสะก็พุ่งทะยานไอ้ขอทานโสโครกแกกล้ายังไงมาเหยียบพรมแดนของข้าเจ้าชายคว้าจานเงินที่เต็มไปด้วยผักต้มร้อนจัดขึ้นมาง้างสุดแขนแล้วปาใส่หัวของชายชราอย่างสุดแรงอยากกินนักใช่ไหมไอเศษหญ้าพวกนี้แกเอาไปกินซะจานเงินกระแทกศีรษะชายชราอย่างจังทว่าร่างนั้นกลับไม่ล้มลงฉับพลันร่างกายที่ผอมแห้งกลับตรงขึ้นอย่างสง่างามผ้าขี้ริ้วแปลเปลี่ยนเป็นอาภรณ์สีเขียวมรกตเรืองแสงชายชราเข็นใจได้กลายร่างเป็นเทวดาผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ดวงตาของเทวดาจ้องมองเจ้าชายด้วยความโกรธเกรี้ยวเสียงตวาดก้องกังวานสิงขรเจ้าช่างมีจิตใจมืดบอดเสวยสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นซ้ำยังดูแคลนพืชพันธุ์อันเป็นรากฐานชีวิตในเมื่อเกลียดชังพืชผักนักข้าจะให้เจ้าเรียนรู้รสชาติของมันแสงสว่างสีเขียวเจิดจ้าระเบิดออกมากระแทกและกลืนกินร่างสติสัมปชัญญะดับวูบลงสู่ความมืดมิดเมื่อเจ้าชายค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาพระองค์พบว่าตัวเองนอนอยู่หน้ากระจกใบใหญ่ในห้องบรรทมเจ้าชายพยุงตัวลุกขึ้นมองเงาสะท้อนทันใดนั้นก็ต้องอ้าปากค้างเพราะสิ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่บนคอของเขามันไม่ใช่หัวคนอีกต่อไปเจ้าชายสิงขรสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกลุกขึ้นนั่งหมายจะลูบใบหน้าแต่สัมผัสกลับเป็นผิวขรุขระเย็นเฉียบด้วยความตื่นตระหนกเขารีบถลันตัวไปหน้ากระจกภาพสะท้อนทำเอาแทบหยุดหายใจร่างกายยังสวมชุดบรรทมแต่เหนือลำคอขึ้นไปกลายสภาพเป็นหัวไชเท้าขนาดยักษ์ผิวขาวซีดอวบอ้วนกระหม่อมมีกลุ่มใบสีเขียวชี้ฟูเมื่อขยับปากพูดก็สั่นตามเจ้าชายอ้าปากจะกรีดร้องแต่ต้องรีบเอามืออุดปากแน่นกลัวทหารยามแห่เข้ามาหากมีใครเห็นสภาพอัปลักษณ์นี้ต้องถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจและจับประหารแน่ความหวาดกลัวสุดขีดบีบรัดหัวใจท่ามกลางความเงียบงันเสียงก้องกังวานของเทวดาดังสะท้อนขึ้นในหัวฟังให้ดีสิงขรนี่คือผลกรรมของการดูถูกรากฐานชีวิตหากปรารถนาคืนร่างมนุษย์เจ้าต้องทำภารกิจ3 ประการ
ข้อแรกไปปลูกผักในที่แห้งแล้งที่สุดให้งอกงามข้อ2หาอาหารเลี้ยงครอบครัวที่อดอยากโดยห้ามใช้ทรัพย์สินราชวงศ์ข้อ3เจ้าต้องกินผักที่ปลูกขึ้นมาด้วยความซาบซึ้งใจหากล้มเหลวหัวไชเท้าบนบ่าเจ้าจะเน่าเปื่อยผุพองสลายกลายเป็นปุ๋ยดินตลอดกาลเจ้าชายรู้ดีว่าซ่อนตัวในวังไม่ได้ทางรอดเดียวคือต้องรีบหนีไปทำภารกิจให้สำเร็จด้วยความกลัวตายเจ้าชายตัดสินใจลอบหนีออกจากวังร่างกายที่ชินกับอาภรณ์หรูหราจำใจต้องปลดทิ้งแล้วรีบคว้าชุดผ้าขี้ริ้วของคนงานมาสวมทับเขาดึงเศษผ้ามาพันรอบหัวไชเท้ายักษ์เพื่ออำพรางสิ่งเดียวที่พระองค์ยอมหยิบติดตัวไปด้วยคือรองเท้าหนังแกะสลักลวดลายวิจิตรซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวชิ้นโปรดอาศัยจังหวะทหารผลัดเวรยามเจ้าชายลอบเร้นกายผ่านกำแพงวังชั้นนอกออกไปในความมืดมิดทิ้งคราบองค์รัชทายาทผู้สูงศักดิ์ไว้เบื้องหลังเหลือเพียงยาจกหัวประหลาดที่ต้องระหกระเหินการเดินทางนอกกำแพงวังช่างยากลำบากท้องที่เคยอิ่มด้วยเนื้อสัตว์ชั้นเลิศเริ่มส่งเสียงร้องหิวโหยร่างกายอ่อนเพลียก้าวไม่ออกแต่สิ่งที่ทรมานที่สุดคือน้ำหนักหัวไชเท้ายักษ์มันหนักและเทอะทะทำให้ต้องเดินคอเอียงทรงตัวแทบไม่อยู่ราวกับแบกหินก้อนใหญ่เหงื่อไหลซึมตามผิวเขาเหนื่อยหอบจนต้องหยุดพักพิงใต้ต้นไม้แห้งหายใจรวยรินด้วยความสิ้นหวังทว่าขณะกำลังหลับตาพักทันใดนั้นเสียงพ่นลมหายใจฝืดฟาดดุดันก็ดังแทรกขึ้นมาจากด้านหลังเจ้าชายสะดุ้งสุดตัวหันกลับไปมองภาพตรงหน้าทำเอาดวงตาบนหัวไชเท้าเบิกโพลงด้วยความตื่นตระหนกมันคือวัวจรร่างกายผอมโซน้ำลายไหลย้อยจากปากดวงตามันไม่ได้มองร่างกายเขาแต่มันกำลังจ้องมองหัวไชเท้าอวบอ้วนและใบสีเขียวสดบนกระหม่อมของเขาด้วยแววตาหิวโหยก่อนที่เจ้าชายจะทันขยับตัวหนีเจ้าวัวยักษ์นั้นก็ส่งเสียงร้องคำรามลั่นก้มหน้าชูเขาแหลมเฟี้ยวพุ่งทะยานเข้ามาหาเขาอย่างเอาเป็นเอาตายสองเท้าวิ่งสลับซ้ายขวาหนีตายสุดชีวิตเสียงกีบเท้าของวัวจอมตะกละมันพ่นลมหายใจฟืดฟาดพร้อมอ้าปากกว้างหวังจะงับของโปรดคมเขี้ยวของมันเฉียวผ่านกระหม่อมของเจ้าชายไปเพียงนิดเดียวแต่ก็มากพอที่จะกระชากสีเขียวสดของหัวไชเท้าแหว่งหลุดติดปากมันไปกอใหญ่เจ้าชายแผดเสียงร้องลั่นด้วยความตกใจเสียหลักสะดุดรากไม้ร่างกลิ้งตกลงไปตามเนินลาดชันคลุกฝุ่นเนื้อตัวมอมแมมกระแทกเท่ากับโขดหินโชคยังดีที่วัวหิวโซไม่ตามลงมามันส่งเสียงขู่คำรามก่อนจะสะบัดหางเดินจากไปเจ้าชายรอดตายมาหวุดหวิดทว่าสภาพกลับดูไม่จืดร่างกายมีแต่รอยถลอกหัวไชเท้ามีรอยฟกช้ำเขาพยุงร่างอันบอบช้ำ9 เดือนต่อไปด้วยความยากลำบากจนกระทั่งแสงอาทิตย์ยามบ่ายแผดเผาถึงขีดสุดทัศนียภาพเบื้องหน้าปรากฏเป็นหมู่บ้านเล็กๆท้ายเมืองมันคือดินแดนที่แห้งแล้งและกันดารที่สุดไม่มีเงาไม้ใหญ่ไม่มีแม้แต่หญ้าสักต้นหยัดยืนท้าแดดพื้นดินแตกระแหงเป็นร่องลึกแยกออกจากกันราวกับกระดองเต่าไร้ความชุ่มชื้นไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งอากาศร้อนระอุแทบขาดใจนี่แหละคือสถานที่สำหรับภารกิจข้อแรกเจ้าชายล้วงมือหยิบเมล็ดพันธุ์ผักกาดห่อเล็กๆที่หยิบติดตัวออกมาแล้วซุดตัวลงนั่งคุกเข่าบนพื้นดินที่ร้อนจัดด้วยความที่เกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์ไม่เคยหยิบจับเครื่องมือเกษตรกรรมเขาจึงไม่มีจอบหรือเสียมติดตัวมามีเพียง2 มือเปล่าที่เคยจับแต่ช้อนทองคำเจ้าชายเริ่มใช้ปลายนิ้วขุดคุ้ยลงบนผิวดินที่แข็งกระด้างแต่ขุดเท่าไหร่มันก็ไม่สะทกสะท้านยิ่งพยายามตะกุยตะกายมากเท่าไหร่เล็บมือที่เคยตัดแต่งมาอย่างดีก็เริ่มบิ่นและฉีกขาดผิวหนังบอบบางเสียดสีกับเศษดินจนถลอกปอกเปิกเลือดสีแดงสดเริ่มซึมไหลออกจากปลายนิ้วหยดลงบนผืนดินแห้งผากความเจ็บปวดแสบร้อนแล่นริ้วขึ้นมาจนต้องชักมือกลับความเหนื่อยล้าเจ็บปวดและสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่จิตใจที่เย่อหยิ่งจนแหลกสลาย
เจ้าชายสุดตัวนอนราบกับพื้นดินแตกระแหงร้องไห้โฮออกมาอย่างไม่อายฟ้าดินน้ำตาไหลอาบแก้มหัวไชเท้าเป็นทางยาวเขาพรั่งพรูคำพรุสวาทโทษโชคชะตาโทษเทวดาที่กลั่นแกล้งให้เขาต้องมาเจอความทุกข์ทรมานท่ามกลางแดดเปรี้ยงหัวไชเท้าของเขาเริ่มเหี่ยวเฉาความตายกำลังคืบคลานมาใกล้ในวินาทีที่เขากำลังจะหลับตาลงยอมแพ้ต่อโชคชะตาและเตรียมปล่อยให้หัวไชเท้าเน่าเปื่อยไปกับผืนดินไร้ค่านั่นเองจู่ๆความร้อนของแสงแดดที่แผดเผาใบหน้าก็พลันเลือนหายไปเงาดำตะคุ่มของใครบางคนทาบทับลงมาบังร่มเงาให้ตรงหน้าเจ้าชายปรือตาที่บวมช้ำขึ้นมองภาพที่ปรากฏคือร่างของใครบางคนกำลังยืนก้มหน้ามองเขาอยู่เงาดำที่ทาบทับบดบังแสงแดดนั้นไม่ใช่เทวดาแต่เป็นเพียงเด็กชายผอมโซนามว่าเด็กชายกล้าเด็กน้อยจากหมู่บ้านยากไร้ทว่ามีแววตาเปี่ยมด้วยความเมตตาในมือเล็กที่สั่นเทาประคองแก้วไม้ร้าวยื่นมาให้ตรงหน้าภายในมีน้ำใสบรรจุอยู่เต็มแก้วกล้ายิ้มบางๆแล้วบอกว่านี่คือน้ำดื่มแก้วสุดท้ายในบ้านแต่เขายินดีแบ่งปันให้ชายหัวประหลาดผู้นี้เพื่อนำไปดื่มระงับความกระหายหรือจะนำไปรดเมล็ดพันธุ์ที่กำลังจะตายคาดินนั่นก็ได้ตามใจปรารถนาความรู้สึกจุกแน่นแล่นขวางคอหอยเจ้าชายผู้เคยเทวายทิ้งขว้างต้องมานั่งอึ้งงันเขาซาบซึ้งกับน้ำใจยิ่งใหญ่ของเด็กยากไร้ที่ตนเคยเหยียดหยามกล้าซุดตัวลงนั่งข้างๆสอนวิธีหาเศษกิ่งไม้และหินแหลมคมช่วยขุดพรวนดินที่แตกระแหงแทนการใช้มือเปล่าที่เต็มไปด้วยแผลเจ้าชายรับแก้วน้ำมาด้วยมือที่สั่นเทาพระองค์ยกแก้วขึ้นดื่มน้ำไปครึ่งหนึ่งเพื่อดับความกระหายก่อนจะนำน้ำอีกครึ่งแก้วที่เหลือเทราดลงบนดินที่เพิ่งฝังเมล็ดพันธุ์ทันทีที่หยดน้ำซึมลงสู่ผืนดินที่แห้งผากลับชุ่มชื้นต้นกล้าเล็กๆสีเขียวสดใสงอกเงยแทงยอดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเป็นอันว่าเงื่อนไขข้อแรกลุล่วงแล้วทว่าความดีใจอยู่ได้เพียงชั่วครู่เสียงเตือนของภารกิจข้อที่2ก็ดังก้องขึ้นมาจงหาอาหารมาเลี้ยงครอบครัวที่ยากไร้โดยห้ามใช้เงินทองและทรัพย์สินของราชวงศ์เจ้าชายหันไปมองสภาพของกล้าและตระหนักได้ทันทีว่าครอบครัวนี้แหละคือคนที่เขาต้องช่วยเหลือเขาตัดสินใจกัดฟันลุกขึ้นเดินเท้าเข้าไปในตลาดเมืองที่อยู่ห่างออกไปและงานเดียวที่ยาจกเช่นเขาพอหาทำได้คือรับจ้างแบกหินก้อนมหึมาให้กับเฒ่าแก่รับเหมาหน้าเลือดร่างกายที่คุ้นเคยกับความสบายต้องทำงานหนักจนแทบขาดใจแบกหินเดินกระเพลกขึ้นลงเนินกล้ามเนื้อปวดร้าวอย่างแสนสาหัสหัวไชเท้าที่หนักอึ้งทำให้ทรงตัวลำบากแสงแดดยามบ่ายแผดเผาลงมาจนผิวหัวไชเท้าสีขาวเริ่มแสบร้อนและพุพองเหงื่อเม็ดโตไหลเข้าตาจนแสบพร่าไปหมดแต่เขาก็ต้องกัดฟันสู้ทนฝืนทำงานหนักด้วยความหวังเพียงอย่างเดียวเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มอ่อนแรงเจ้าชายเดินโซซัดโซเซเข้าไปหาเฒ่าแก่เพื่อขอรับค่าจ้างแต่ทว่าความโหดร้ายของโลกใบนี้กลับตอกย้ำเขาเข้าไปอย่างจังเฒ่าแก่ใจร้ายเบือนหน้าหนีมองข้ามหยาดเหงื่อของความพยายามไม่เพียงแต่ปฏิเสธการจ่ายเงินหน้าตาเฉยแต่ยังยกเท้าถีบและผลักร่างของเจ้าชายจนล้มคลุกฝุ่นกลางตลาดหากเขาไม่สามารถหาอาหารกลับไปประทังความหิวให้ครอบครัวของเด็กชายกล้าได้ภายในคืนนี้คำสาปร้ายจะเริ่มกัดกินใบหน้าของเขาให้เน่าเปื่อยผุพองในทันทีแสงสีส้มหม่นของยามเย็นสาดส่องร่างที่คลุกฝุ่นอยู่กลางตลาดความสิ้นหวังกัดกินหัวใจของเจ้าชายสิงขรในร่างยาจกขณะก้มหน้ารับชะตากรรมมือที่สั่นเทาก็เผลอไปสัมผัสกับวัตถุเย็นเฉียบแหวนหยกประจำตระกูลสมบัติล้ำค่าที่ติดตัวมาแสงของมันเย้ายวนใจยิ่งนักเพียงแค่นำแหวนไปวางตรงหน้าพ่อค้าเขาก็จะเหมาอาหารได้ทั้งตลาดเจ้าชายกำมันไว้แน่นเกือบจะเดินไปที่ร้านข้าวแต่
แต่เสียงของเทวดากลับดังสะท้อนขึ้นในหัวตอกย้ำเงื่อนไขว่าห้ามใช้ทรัพย์สินของราชวงศ์เด็ดขาดหากเขาแหกกฎหัวไชเท้าบนคอจะเน่าเปื่อยทันทีเขาจึงจำใจเก็บแหวนซ่อนไว้ในอกเสื้อตามเดิมพร้อมกลืนน้ำลายแห่งความขมขื่นเมื่อหนทางใช้ของมีค่าถูกปิดตายสายตาก็เหลือไปเห็นสิ่งสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่รองเท้าหนังสลักลวดลายวิจิตรที่สวมใส่ออกมามันเป็นเพียงของใช้ส่วนตัวที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติหลวงเขานำมันไปยื่นให้พ่อค้าในตลาดเพื่อแลกกับข้าวสารเพียงถุงเล็กๆและผักสดไม่กี่กำมือพ่อค้ารีบคว้าขุมทรัพย์ไปทันทีทิ้งให้เจ้าชายต้องยืนเท้าเปล่าแต่ในใจกลับรู้สึกอิ่มเอมอย่างประหลาดทางกลับหมู่บ้านท้ายเมืองไม่ได้ราบรื่นสองเท้าเปลือยเปล่าต้องย่ำลงบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยหินกรวดและดงหนามทุกย่างก้าวสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวหนามแหลมทิ่มแทงฝ่าเท้าจนเลือดสีสดไหลซึมหยดลงบนพื้นเป็นทางยาวตลอดสองมือโอบกอดถุงข้าวและผักสดไว้แนบอกราวกับเป็นของล้ำค่าที่สุดแม้หัวไชเท้ายักษ์จะหนักอึ้งและปวดหนึบแต่เขาก็กัดฟันเดินฝ่าความมืดจนกลับมาถึงกระท่อมซอมซ่อของเด็กชายกล้าได้สำเร็จเมื่อถึงบ้านเจ้าชายปฏิเสธความช่วยเหลือและอาสาลงมือทำอาหารด้วยตนเองเป็นครั้งแรกในท่ามกลางแสงไฟสลัวจากเตาฟืนชายผู้ไม่เคยจับตะหลิวต้องมานั่งเป่าไฟจนควันเข้าตาเขาเงอะงะกับการล้างข้าวหั่นผักด้วยมีดทื่อๆจนเกือบจะบาดนิ้วตัวเองหลายหนแต่ด้วยความตั้งใจในที่สุดเขาก็สามารถเคี่ยวข้าวต้มผักร้อนๆออกมาได้สำเร็จแม้หน้าตามันจะดูธรรมดาแต่มันก็กลับเป็นผลงานชิ้นแรกที่เกิดจากหยาดเหงื่อและความเสียสละกลิ่นหอมกรุ่นของข้าวต้มผักลอยฟุ้งไปทั่วกระท่อมสร้างรอยยิ้มให้เด็กชายกล้าและแม่ที่กำลังป่วยพวกเขาขยับตัวเข้ามาล้อมวงรอบโต๊ะไม้เก่าๆเจ้าชายตักข้าวต้มแบ่งปันให้ทุกคนด้วยหัวใจที่ผ่องโตมือเล็กๆของกล้าจับช้อนตักข้าวต้มคำแรกขึ้นมาจ่อที่ริมฝีปากเพื่อลิ้มรสความอร่อยแต่แล้วในวินาทีนั้นเองเสียงดังโครมครามก็ระเบิดขึ้นมาบานประตูไม้ของกระท่อมถูกถีบพังคลืนเข้ามาอย่างรุนแรงทหารองครักษ์จากในวังนับ10 นายบุกทะลวงเข้ามาพร้อมชักดาบปลายแหลมส่องประกายวาววับเข้าปิดล้อมครอบครัวยากไร้และเจ้าชายหัวไชเท้าเอาไว้ทุกทิศทางพวกเขาคือกองกำลังที่ถูกส่งออกตามหาเจ้าชายสิงขรผู้สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยจากพระราชวังทันทีที่สายตาของเหล่าทหารปะทะเข้ากับร่างประหลาดที่มีหัวเป็นไชเท้ายักษ์ยืนอยู่กลางวงล้อมพวกเขาก็เบิกตากว้างด้วยความตื่นตระหนกปนโกรธแค้นปลายดาบนับ10 เล่มชี้ตรงไปยังเป้าหมายเดียวกันข้อสันนิษฐานเดียวที่แล่นเข้ามาในหัวของพวกเขาคือปีศาจผักหน้าตาวิปริตตนนี้จะต้องเป็นผู้ลักพาตัวและกลืนกินองค์รัชทายาทเข้าไปเป็นแน่แท้ชายชะกันผู้เป็นหัวหน้าองครักษ์แววตาของเขาดุดันเขามองข้ามปีศาจหัวไชเท้าไปชั่วขณะแล้วหันไปตวาดลั่นใส่เด็กชายกล้าและแม่ที่กำลังกอดกันกลมด้วยความหวาดกลัวพวกแกซ่อนองค์ชายไว้ที่ไหนหรือว่าสมรู้ร่วมคิดกับไอ้ปีศาจชั้นต่ำนี่ลวงพระองค์มากินเมื่อเห็นว่าสองแม่ลูกเอาแต่ร้องไห้จนตัวสั่นและปฏิเสธเสียงหลงหัวหน้าองครักษ์จึงหมดความอดทนเขาสั่งการลูกน้องด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมลากตัวนางผู้หญิงกับไอเด็กนี่ออกไปทรมานที่ลานดินเคี่ยนตีพวกมันจนกว่าจะยอมเปิดปากบอกที่ซ่อนของเจ้าชายทหารร่างกำยำ2 นายพุ่งปราดเข้าไปกระชากแขนของกล้าและแม่หมายจะลากตัวออกไปภาพความโหดร้ายที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำลายความเห็นแก่ตัวในใจของเจ้าชายสิงขรจนหมดสิ้นชายผู้เคยเมินเฉยต่อความทุกข์ยากของราษฎรบัดนี้ไม่อาจทอดทิ้งผู้บริสุทธิ์ที่หยิบยื่นน้ำใจให้เขาในยามลำบากได้อีกต่อไปแม้ร่างกายจะอ่อนล้าและมีหัวที่หนักอึ้งแต่เขากลับรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีพุ่งตัวทะยานออกมายืนกางแขนขวางหน้าทหารเอาไว้ราวกับเป็นกำแพงเหล็กกล้าป
ปกป้องครอบครัวยากไร้ไว้เบื้องหลังอย่างสุดกำลังหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเจ้าข้าสั่งให้ปล่อยมือจากพลเมืองของข้าเจ้าชายแผดเสียงตะโกนก้องถ้อยคำน้ำเสียงรวมถึงท่าทางการวางอำนาจล้วนเป็นเอกลักษณ์ของเชื้อพระวงศ์ที่เหล่าทหารคุ้นเคยแต่ว่าสิ่งที่เปล่งเสียงออกมากลับเป็นริมฝีปากบนผิวหัวไชเท้าสีขาวซีดที่ขยับไปมาพร้อมกับใบไม้สีเขียวที่สั่นไหวแทนที่จะเชื่อฟังและคุกเข่าทำความเคารพกองทหารกลับระเบิดเสียงหัวเราะมาอย่างบ้าคลั่งพวกเขามองว่านี่คือการแสดงอันน่าสมเพชของปีศาจที่พยายามเลียนแบบองค์รัชทายาทเพื่อเอาชีวิตรอดไม่มีใครเชื่อว่าร่างอัปลักษณ์ตรงหน้าคือผู้เป็นนายเหนือหัวการขัดขืนของปีศาจผักประหลาดยิ่งสร้างความรำคาญใจจนถึงขีดสุดดวงตาของหัวหน้าองครักษ์ฉายแววอำมหิตชายชะกันก้าวพรวดเข้ามาประชิดตัวอย่างรวดเร็วมือหนากระชากดาบประจำกายออกจากฝักจนเกิดเสียงเสียดสีของโลหะดังกังวานบาดแก้วหูเขาง้างดาบคมกริบขึ้นสุดแขนแสงสะท้อนของใบดาบสาดส่องกระทบดวงตาบนหัวไชเท้าที่เบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวเสี้ยววินาทีที่คมดาบมฤตยูกำลังจะบากลงบนลำคอเจ้าชายสิงห์ขอนหลับตาแน่นยอมรับชะตากรรมทว่าเสียงตวาดของหัวหน้าองครักษ์แปลเปลี่ยนเป็นเสียงอุทานด้วยความตกตะลึงภาพตรงหน้าทำเอาดวงตาบนหัวไชเท้าสั่นระริกเด็กชายกล้ากระโดดเข้ามาสวมกอดเอวเขาไว้แน่นเพื่อเป็นโลกกำบังชาวบ้านท้ายเมืองต่างพากันแห่แหนฝ่าวงล้อมเข้ามาพวกเขายืนเรียงรายโอบล้อมกั้นกลางระหว่างกองทหารและปีศาจผักใช้ร่างกายที่เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกสร้างกำแพงมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดบรรดาทหารกล้าต่างชะงักงันดาบเล่มใหญ่ที่ง้างค้างอยู่กลางอากาศจำต้องลดระดับลงแม้จะเป็นทหารที่ผ่านศึกมานับไม่ถ้วนแต่การให้ลงดาบสังหารประชาชนตาดำๆนับ10ชีวิตที่ไม่มีอาวุธย่อมเป็นเรื่องผิดวิสัยและอาจนำมาซึ่งการลุกฮือหัวหน้าองครักษ์ประเมินสถานการณ์แล้วเขาจึงตัดสินใจสบถเสียงดังและสั่งลูกน้องเก็บดาบเข้าฝักกองกำลังทหารองครักษ์จำยอมล่าถอยกลับไปตั้งหลักที่พระราชวังเพื่อรายงานเรื่องประหลาดทั้งหมดนี้ให้พระราชาทรงทราบโดยด่วนเมื่อฝุ่นควันจากการล่าถอยเริ่มจางหายเจ้าชายหัวไชเท้ารีบวิ่งพรวดพราดออกจากกระท่อมตามไปดูให้แน่ใจว่ากองทหารเปราะเหล็กได้จากไปพ้นหมู่บ้านแล้วจริงๆสองเท้าพาร่างที่เหนื่อยล้ามาหยุดยืนหอบอยู่ตรงลานดินแห้งแล้งซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เขาเพิ่งปลูกต้นกล้าเอาไว้พอแน่ใจว่าปลอดภัยร่างกายที่ต้านทานความหวาดกลัวมาตลอดทั้งวันก็ทรุดฮวบลงกับพื้นดินข้างต้นกล้านั้นความตื้นตันใจถาโถมเข้าใส่จิตใจชายผู้มีอำนาจล้นฟ้าแต่ไม่เคยได้รับความรักบัดนี้กลับได้รับการปกป้องน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจล้นออกมาเป็นครั้งแรกที่หยดน้ำตาใสๆไหลรินออกจากดวงตาบนหัวไชเท้าอาบแก้มแล้วร่วงหล่นลงสู่พื้นดินเบื้องล่างพอดีเป๊ะหยดน้ำตาอันบริสุทธิ์ซึมผ่านชั้นดินลงไปกระทบเข้ากับรากของต้นกล้าเล็กๆที่เขาลงมือปลูกมันเองกับมือทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้นต้นกล้าเกิดแสงสว่างสีเขียวเรืองรองพวยพุ่งขึ้นมาลำต้นของมันขยายขนาดเติบโตพรวดพราดอย่างน่าอัศจรรย์ใจเพียงชั่วพริบตาเดียวก็กลายสภาพเป็นผักกาดหยกต้นใหญ่ยักษ์ใบของมันอวบอิ่มเปล่งประกายแวววาวราวกับอัญมณีล้ำค่าซ้ำยังส่งกลิ่นหอมหวนชื่นใจกระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านเสียงประกาศก้องในหัวใจยืนยันว่าภารกิจข้อที่1และ2สำเร็จอย่างสมบูรณ์ตอนนี้เหลือเพียงเงื่อนไขข้อสุดท้ายคือเขานำผักกาดหยกต้นนี้ไปทำอาหารแล้วกินมันซะเขาก็จะกลับเป็นมนุษย์ที่สง่างามได้ดังเดิมเจ้าชายยิ้มกว้างพร้อมกับยื่นมือออกมาเตรียมจะเด็ดใบผักกาดหยกวิเศษแต่ทว่าขณะที่เขากำลังจะเด็ดใบผักกาดนั้นจู่ๆก็มีมือเหี่ยวย่นข้างหนึ่งเอื้อมมาจากด้านหลังแล้วคว้าหมับเข้าที่แขนของเขาเอาไว้แน่นสัมผัสสากกระคายที่รั้งท่อนแขนเอาไว้กระทันหันทำให้เจ้าชายสิงขอนในร่างหัวประหลาดชะงักงัน
และหันกลับไปมองเบื้องหลัง เจ้าของมือเหี่ยวย่นข้างนั้นไม่ใช่ทหารองครักษ์หรือปีศาจร้ายทว่ากลับเป็นเพียงชายชราขอทานตาบอดร่างกายของแกผอมโซจนเห็นซี่โครงปูดโปนผิวหนังเหี่ยวย่นแนบติดกระดูกราวกับเปลือกไม้ลมหายใจรวยรินติดขัดจวนเจียนจะขาดใจอยู่รำร่อชายชราสุดตัวลงคุกเข่าแทบเท้าสองมือประนมขึ้นเหนือหัวอย่างยากลำบากพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินออกจากดวงตาที่มืดบอดเสียงแห่พร่าสั่นเครือเอ่ยปากวิงวอนขอร้องอย่างน่าเวทนาที่สุดได้โปรดเถิดท่านผู้ใจบุญชายชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านขอทานเท่าผู้นี้ตาบอดมองไม่เห็นสิ่งใดแต่กลับได้กลิ่นหอมของอาหารสวรรค์โชยมาข้าวไม่ได้ตกถึงท้องมาหลายเพลาแล้วหากท่านมีความเมตตาขอโปรดมอบผักต้นนั้นให้ข้าเถิดพูดจบชายชราก็สะอื้นไห้พลางยกมือชี้ไปยังทิศทางหนึ่งซึ่งมีเด็กน้อยวัยเตาะแตะนอนสมไม่ได้สติอยู่บนกองฟางไม่ไกลนักก่อนจะกล่าววิงวอนต่อว่าหลานตัวน้อยของข้ากำลังจะอดตายหากไม่ได้ของประทังชีวิตในคืนนี้พวกเราตาหลานคงต้องทิ้งร่างไว้เป็นผุยผงขอท่านโปรดชุบเลี้ยงต่อลมหายใจให้พวกเราด้วยเถิดคำวิงวอนรันทดนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจของเจ้าชายหัวไชเท้าพระองค์เกิดความลังเลอย่างหนักหน่วงที่สุดผักกาดหยกที่เปล่งประกายงดงามอยู่ตรงหน้าคือความหวังเดียวและเป็นพืชวิเศษเพียงต้นเดียวที่จะล้างคำสาปอันเลวร้ายนี้ได้หากเขายอมมอบมันให้ชายชราตาบอดผู้นี้ภารกิจข้อสุดท้ายจะถูกตัดสินว่าล้มเหลวโดยสมบูรณ์และนั่นหมายความว่าเขาจะต้องจมปลักอยู่ในร่างของปีศาจหัวไชเท้าที่น่าเกลียดนี้ไปตลอดกาลไม่มีโอกาสได้กลับไปเป็นกษัตริย์ผู้สง่างามหรือเสวยสุขในพระราชวังอันมั่งคั่งอีกต่อไปแล้วในห้วงความคิดอันสับสนเสียงกระซิบของปีศาจร้ายในจิตใจก็ดังก้องขึ้นมาเย้ายวนว่าสะบัดมือโสโครกของมันทิ้งไปซะสิงขอนชีวิตของขอทานชั้นต่ำมีค่าอันใดให้ต้องใส่ใจรีบเด็ดผักกาดหยกนั้นมากินซะแล้วกลับไปทวงบัลลังก์ทองคำของเจ้าคืนมาเจ้าชายเกือบจะคล้อยตามเสียงกระซิบอันชั่วร้ายนั้นทว่าในเสี้ยววินาทีเดียวกันภาพความเสียสละของเด็กชายกล้าที่หยิบยื่นน้ำแก้วสุดท้ายให้ภาพของชาวบ้านที่เอาตัวเข้าแลกเป็นกำแพงมนุษย์เพื่อปกป้องเขาภาพความดีงามเหล่านั้นผุดวาบขึ้นมาในหัวทับกับภาพของชายชราเวลาแห่งคำสาปกำลังนับถอยหลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายความเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมาบนกระหม่อมใบของหัวไชเท้าสีเขียวสดที่เคยชูชันบัดนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองซีดเหี่ยวเฉาและหลุดร่วงหล่นสู่พื้นดินทีละใบสัญญาณอันตรายเตือนให้รู้ชัดว่าหากมัวแต่ชักช้าร่างประหลาดนี้จะเน่าเปื่อยผุพองและสลายไปตลอดกาลเจ้าชายสิงขรลืมตาขึ้นมาด้วยความเด็ดเดี่ยวพระองค์ก้มมองชายชราตาบอดที่สั่นเทาอยู่เบื้องหน้าแล้วเอื้อมมือทั้งสองข้างลงไปจับโคนต้นผักกาดหยกวิเศษที่ส่องประกายเรืองรองสูดลมหายใจเข้าลึกสุดปอดก่อนจะถอนผักกาดหยกขึ้นมาจากผืนดินที่แห้งผากทั้งรากทั้งโคนเถาแทนที่เขาจะกัดกินมันเพื่อล้างคำสาปให้ตนเองเจ้าชายกลับคุกเข่าลงเคียงข้างชายชราแล้วประคองวางผักกาดวิเศษต้นนั้นบนมืออันเหี่ยวย่นอย่างทนุถนอมที่สุดชายผู้เคยเย่อหยิ่งและเห็นแก่ตัวบัดนี้ได้ตัดสินใจยอมสละโอกาสเดียวที่จะได้คืนร่างมนุษย์ยอมแบกรับความอัปลักษณ์เป็นปีศาจผักไปตลอดกาลเพียงเพื่อแลกกับการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าทันทีที่มือของชายชราสัมผัสกับผักกาดหยกเหตุการณ์มหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นผักกาดที่เปล่งประกายสีเขียวมรกตกลับระเบิดแสงสว่างจ้าออกมาครอบคลุมร่างผอมโซนั้นไว้ทั้งหมดแสงสว่างนั้นเจิดจ้าเสียจนเจ้าชายและชาวบ้านต้องยกมือป้องตา
เมื่อแสงสีขาวเริ่มทวีความรุนแรง ร่างกายที่งมงอก็เริ่มยืดตรง ผิวหนังเหี่ยวย่นแปลเปลี่ยนเป็นอาภรณ์สีเขียววิจิตรการตา และเมื่อแสงสว่างจางลง ชายชราตาบอดก็อันตรธานหายไป สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าแทนที่คือร่างของเทวดาองค์เดิมที่เคยร่ายมนต์สาปเจ้าชายในลานเสวยนั่นเอง เทวดาผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ทอดสายตามองเจ้าชายด้วยแววตาเปี่ยมเมตตารอยยิ้มอบอุ่นปรากฏขึ้นบนใบหน้า ก่อนประกาศเสียงก้องกังวานจะดังไปทั่วลานดิน เจ้าสอบผ่านแล้วสิงขร เทวดาเอ่ยขึ้นอย่างนุ่มนวล สิ่งที่เจ้าเพิ่งทำไปเมื่อครู่นี้มันไม่ใช่เพียงแค่บททดสอบ3 ข้อของข้า แต่มันคือบททดสอบของหัวใจเจ้าเอง เจ้าได้เรียนรู้ที่จะละทิ้งความเย่อหยิ่ง รู้จักความยากลำบาก และที่สำคัญที่สุดได้รู้จักความเสียสละอันยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง สิ้นคำกล่าวนั้น เทวดาก็ยกพระหัตถ์ขึ้นโบกเบาๆกลางอากาศ บังเกิดเป็นละอองแสงทองระยิบระยับลอยลงมาอาบไล้ไปทั่วสรีระของเจ้าชายสิงขร สัมผัสอันอบอุ่นซึมซาบเข้าสู่ขุมขน ความแสบร้อนที่เคยแผดเผาผิวหนังมาลายสิ้นในพริบตา และที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือความรู้สึกหนักอึ้งมหาศาลบนลำคอได้ปลิวหายไปราวกับปลิดทิ้ง เจ้าชายหลับตาพริ้มรับสัมผัสแห่งเวทมนต์ปล่อยให้แสงสว่างทำหน้าที่ของมัน มวลควันสีขาวบริสุทธิ์ลอยอ้อยอิ่งปกคลุมไปทั่วบริเวณ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในอากาศธาตุ เด็กชายกล้าแม่ของเขาและเหล่าชาวบ้านที่ยืนมุงดูเหตุการณ์ต่างก็พากันเบิกตากว้างจนสุดขีดอ้าปากค้างจนแทบจะหยุดหายใจกับภาพปาฏิหาริย์ที่ประจักษ์อยู่ตรงหน้า เพราะสิ่งที่ยืนหยัดอย่างสง่างามตรงกลางวงล้อมนั้นมันไม่ใช่ปีศาจหัวใช้เท้าที่น่าเกลียดอีกต่อไปแล้วนั่นเองควันสีขาวที่ลอยอวนอยู่กลางลานดินค่อยๆจางหายไปเผยให้เห็นร่างที่ยืนหยัดอยู่อย่างสง่างามสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของชาวบ้านและเด็กชายกล้าไม่ใช่ปีศาจหัวใช้เท้าอัปลักษณ์อีกต่อไปแต่เป็นบุรุษหนุ่มรูปงามเจ้าชายสิงขรได้กลับคืนสู่ร่างมนุษย์โดยสมบูรณ์สิ่งที่เปลี่ยนไปยังเห็นได้ชัดที่สุดไม่ใช่รูปลักษณ์แต่เป็นแววตาของพระองค์ดวงตาที่เคยหยิ่งยโสและเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวบัดนี้พอประกายอ่อนโยนเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาพระองค์ก้มมองมือของตัวเองก่อนจะค่อยๆยิ้มออกมาอย่างจริงใจเป็นครั้งแรกเจ้าชายสิงขรค่อยๆย่อตัวลงคุกเข่าต่อหน้าเด็กชายกล้าและชาวบ้านผู้ยากไร้สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนพระองค์เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าชายแปลกหน้าที่พวกเขายอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องนั้นคือองค์รัชทายาทแห่งนครอันมั่งคั่งเจ้าชายเอ่ยเสียงนุ่มนวลขอโทษจากก้นบึ้งของหัวใจขออภัยในความละเลยที่ปล่อยให้ราษฎรเผชิญความทุกข์ยากลำพังท่ามกลางหยาดน้ำตาแห่งความปีติของชาวบ้านเจ้าชายประกาศกล้าวว่ากฎหมายการจัดเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรมจะถูกยกเลิกและจะนำราชทรัพย์มาสร้างระบบชลประทานผันน้ำใหม่ทั้งหมดให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเกิดใหม่ของจิตใจเจ้าชายได้ชวนชาวบ้านท้ายเมืองทั้งหมดร่วมขบวนเดินทางกลับเข้าไปในพระราชวังอันโออางานเลี้ยงสุดยิ่งใหญ่ถูกจัดขึ้นณลานเสวยที่เคยเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งทว่าบนโต๊ะยาวในค่ำคืนนี้กลับไม่มีร่องรอยของเนื้อสัตว์หรูหราที่ได้มาจากการเบียดเบียนผู้อื่นอาหารจานหลักที่ถูกยกออกมาเสิร์ฟตรงหน้าทุกคนคือหม้อซุปผักรวมใบยักษ์ทรงกลิ่นหอมกรุ่นซึ่งเป็นซุปที่เจ้าชายสิงขรลงมือเข้าครัวหั่นผักและปรุงรสด้วยฝีมือของพระองค์เองทุกขั้นตอนท่ามกลางรอยยิ้มของราษฎรเจ้าชายสิงขรประคองถ้วยขึ้นมาแล้วตักซุปผักร้อนๆเข้าปากรสชาติของผักต้มธรรมดาที่ไม่ได้ปรุงแต่งด้วยเครื่องเทศราคาแพงกลับแผ่ซ่านไปทั่วลิ้น
มันคือรสชาติของความเหนื่อยยาก หยาดเหงื่อ มิตรภาพ และการแบ่งปันอย่างแท้จริง พระองค์หลับตาพริ้มซึมซับความสุขอันเรียบง่ายที่เพิ่งเคยผ่านพบ และตระหนักได้ว่าซุปผักถ้วยนี้คือมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดในชีวิต การเวลาล่วงเลยผ่านไป เจ้าชายสิงขรได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ปกครองแผ่นดินด้วยความร่มเย็น ทรงเป็นผู้นำที่เสียสละ และกลายเป็นที่รักยิ่งของประชาชน และเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงบทเรียนล้ำค่า ในทุกๆมื้ออาหารของพระราชาสิงขร ไม่ว่าโต๊ะเสวยจะมีอาหารเลิศรสเพียงใด จะต้องมีจานใบเล็กๆที่บรรจุผักกาดสดๆวางเคียงข้างอยู่เสมอ เพื่อย้ำเตือนไม่ให้ลืมเลือนตัวตน ความยากลำบากที่เคยผ่านมา และรสชาติของความเป็นคน จากเจ้าชายจอมหยิ่งสู่กษัตริย์ผู้เป็นที่รัก นิทานเรื่องนี้สอนให้เห็นว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ยืนอยู่สูงที่สุด แต่คือคนที่พร้อมจะก้มลงมาช่วยเหลือ และโอบกอดผู้ที่อ่อนแอที่สุดต่างหากครับ ขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ